วัสดีครับริมรานเดอะซีรีส์ชาแนลนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับวันนี้พามากินเมนูอาหารนะครับยำตีนไก่นะครับพอดีไปตลาดมาก็เลยได้มานะครับผมก็เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับผมก่อนอื่นโค้กเหมือนเดิมนะครับเอาละครับดูกันเลยนะครับผมนี่นะครับยำตีนไก่นะครับผมสุดยอดนะครับคำโอ๊ะเลยนะครับผมวันนี้ฝนตกช่วงเช้านะครับตามแต่ครับกลมกล่อมครับกลมกล่อมครับมากินข้าวด้วยกันนะครับผมตีนไก่นี่หาซื้อได้นะครับตามเขาเรียกว่าอะไรครับร้านที่เป็นขายพวกของสดนะครับผมก็จะมีอยู่นะครับอันนี้ออกหวานๆครับยำใส่น้ำปลาร้าก็ดีนะครับเรียกว่าแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับนะครับเอามาลวกนะเอามาลวกนะครับแล้วก็มายำได้อร่อยครับ
นี่ครับยอดครับอร่อยมากดูว่าทางจะไม่หมดนะครับเพื่อนๆก็ลองเอามาทำทานกันดูนะครับ ก็วันนี้ดูแล้วจะไม่หมดนะครับ เพราะว่า สั่งมาเกินงบนะไม่ใช่สั่งมาเกินลิมิตนะครับผมเอางี้เดี๋ยวกินคำสุดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวร่ำลากันด้วยแค่นี้ก่อนเนาะนี่ครับโอเคครับเรียบร้อยนะครับตามด้วยโค้กอิ่มมากครับผมครับโอเคถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยสำหรับ
ริมรางเดอะซีรีส์ชาแนลนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม